ครับนี่ก็เป็นสารพอปูบันตะเคียนที่ตั้งไว้อยู่ทางห่วยโรงเรียนบันตะเคียนครับผมมีพยาบาลมาให้การสักการะแล้วก็เป็นที่พึ่งครับผมให้กับพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งดูแลเบิ่งนี่ครับโอ้ยทะเลหมอกครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ระยิบระยับเลยครับทะเลหมอกสวยงามพี่น้องเอ้ยห่วยนี่ก็เป็นห่วยค้างโรงเรียนครับผมปลากระไรครับพี่น้องอ้าวทักทายยามเช้าครับผมสวัสดีครับผมบ่าวน้องวัชรกรเสรจิตครับพี่น้องมื้อนี้ก็พามาเบิ่งทะเลหมอกครับผมมื้อนี้หมอกลงแห้งจัดก็เลยเก็บภาพสวยๆงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมเดี๋ยวสิพาขี่รถไปรอบังซะพุ่นครับผมผู้หุ่นบังตาเขาไปครับผมไปโอ้พี่น้องทะเลหมอกครับผมบรรยากาศทะเลหมอกครับโอ้พี่น้องเอ้ยสองข้างทางครับหมอกลงแห้งครับเบิ่งครับผมทะเลหมอกบันตะเคียนเฮาขี่รถด้วยความระมัดระวังเด้อครับพี่น้องเอ้ยเป็นแล้วเนาะครับพี่น้องไอ้ทั้งจังหวัดอื่นๆนี่เป็นคือนี่ป่ะครับผมเมืองภาคตาเขาหมอกท่วมนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไงมองที่มองมิน้ำครับโอ้ท่วมเบิ่งครับพี่น้องป่าเฮาครับทะเลหมอกเนาะป่าเนาะเจอทะเลหมอกท่วมโอ้คักตอนนี้ครับพี่น้องลุงเงาครับผมกำลังตากเขาอยู่หมอกกระท่วมครับเจอทะเลหมอกครับพี่น้องนี่หมอกทะเลหมอกสวยงามครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมภาพสวยๆงามสำหรับบ้านตะเคียนหมู่หนึ่งตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงครับผมบรรยากาศเบิ่งด้านหลังผมมองพี่น้องมีบ่พี่หมอกว่าครับพี่น้องลานด้านหลังผมเอ้ยคักสวยรู้ครับผมขี่มันกำลังขึ้นนี่โอ้พี่น้องมาจากคายปลาทู่มึงนกมึงปลาครับครับผมก็ถึงทะเลหมอกไปหลายคนหลายเกี่ยวเข่าเริ่มสิเบิดไปนี่แหละครับผมวันที่ขี่กลับไปนะครับผมไปเบิ่งทะเลหมอกให้พี่น้องได้เบิ่งกันยามเช้าสิครับผมบรรยากาศหน้าเบาแห้งพันธุ์เกี่ยวครับผมขารถเกี่ยวอยู่พี่น้องว่าหารถเกี่ยวยากเข่าสิเนาะสิฮักมาแล้วครับผมนี่แหละครับเป็นผมซื้อรถเกี่ยวเองแล้วพ่อได้มาเกี่ยวรัดกลางฟื้นอีกนี่ครับพี่น้องเฮากับพากันตากเขากันอยู่โอ้ยพี่น้องเฮาตากเขาตากน้ํากันถึกหมอกบ่เห็นหมอกบ่เป็นบ้าติหมอกเขาตกอยู่ครับไปซะให้นังกู้บ่นี่กู้ติโอ้ยหมอกพี่น้องเอ้ยผมไปเป็นสวนเกษตรพ่อเพียงบนแผ่นดินพ่อพี่น้อง 7:00 น. กว่าแล้วครับผมหมอกยังท่วมอยู่ครับเอาไปเบิ่งกันภาพหมอกยังเศร้าครับผมหมอกเปียกไอ้เล่นกล่องครับ
ครับพี่น้องหมอกกีดเว้นขึ้นบักสูงแล้วครับผมหมอกแห้งว่านหายเลยครับจะเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงครับผมที่ไปสูดอากาศหายใจแล้วครับมีหมอกมีหยังครับผมต้องอาจสิบ่ซัดแน่ก็อย่าว่ากันนะครับพี่น้องว่ามีน้ําค้างมาเกาะก็เล่นกล้องครับผมครับก็เลี้ยวซ้ายไปเลยครับผมเลี้ยวซ้ายไปเลยทางเขาหน้าครับผมครับเขาสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับหลังจากที่ห่างหายบ่ได้เข้าไปโดนเฮาขี่ไปเรื่อยๆครับผมฟังทางเกี้ยวเห่านี้จะเอาไปเมื่อเราโอ้หมอกหลายอย่างที่จะเป็นไซมองครับผมในห่วยนะพอทนเอาครับผมปลาดุกเป็นว่าห่วยกระสีรับห่วยกระสีไปหอดสวนเกษตรครับห้ามจับปลาเพราะว่าแต่จับห้ามจับของได้ต้นนี่ก็สิยังเหลือเขาหลายอยู่ครับแต่ว่าท่านไหนเกี่ยวกันปานใดสวนกันแล่นตรงไปอีกครับผมสำหรับสวนกันตรงไปเลยครับเบิ้งหมอกเขายังท่านไหนเกี่ยวกันสุดยอดครับบรรยากาศไปนอนกอดบริเวณสวนล่ะครับปีนี้สิเฮ็ดโครงการยังไงเลยครับผมพุทธะพุทธหลอกพุทธะแล้วก็จ้างเขามาล้อมหัวครับผมจ้างเขามาล้อมหัวลวดน้ำสื่อสาวม้อยแล้วครับผมลอยต้นเท้าปูเท้าทางเขาสวนนำหมอกนำข้างครับเออมือครับปั๊บปั๊บปั๊บพาไปน้องในเบื้องบรรยากาศกันได้ละพี่น้องเอ้ยเออจ่อตัวนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงครับผมปลาปีนี้บอกเผาน้ำหอมกะน้ำหอมเตี๋ยก็เริ่มใหญ่แล้วครับหมอกก็โอเคพี่น้องได้เบิ่งกันเบิ่งปลาบ่อนหลายครับตัวนี้หมากเตี๋ยครับพี่น้องเห็นสวน66จังซี่บ่แม่นว่าเฮาขาดการเอาใจใส่เด้อครับพี่น้องตั้งใจปล่อยให้มัน6ครับผมแล้วก็เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยครับผมหญ้านี่เฮาสามารถตัดหน้าแหล่งได้ครับเห็นป่ะครับหญ้านี่เฮามาตัดหน้าแรงให้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับทั้งนี้เขาก็เกี่ยวเขาแล้วหญ้าได้งอกล้วยแล้วครับผมแต่ว่าไอ้สั่งมือขึ้นมั้งแล้วครับผมให้มาฟังรวมหัวให้ครับบรรยากาศแหมเศร้าสวนไผ่ครับผมหมอกพ่อแม่หมอกได้เป็นยังไงพี่น้องได้ส้มหมอกกันมาหอดสวนกันก็สบายหูสบายตากันนะครับเนาะเบิ่งครับเอาเนื้อให้ปลากันครับพี่น้องเป็นยังไงเนาะปลา
ครับพี่น้องเอ้ยก็บรรยากาศก่อนที่ลาจากกันสําหรับเจ้านี่ฟื้นเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพอครับผมปลูกทุกอย่างสิกินกินทุกอย่างสิปลูกคอยเฮ็ดคอยสร้างต้นใดที่ตายเฮาก็หาต้นใหม่มาปลูกแซมครับผมเฮาบ่ได้ซีเรียสครับคอยขยับขยายครับผมทุ่งรองทวงเฮ้ยทุ่งร่วงท่องครับผมสําหรับสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพอเฮาก็คอยเฮ็ดคอยสร้างครับผมปลูกทุกอย่างสิกินกินทุกอย่างที่ปลูกอันนี้เฮาก็รีวิวก่อนสิลาจากกันรับปลาครับผมปลาเต็มสระต้นได้ตายเฮาก็หาต้นใหม่มาแซมมาปลูกกันครับผมเฮาบ่ได้ซีเรียสครับผมบ่ดนครับผมสวนก็สิได้เชิญชมให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับสําหรับพันธุ์ใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมบ่าวน้องวัชรกรซอยจิตก็ขอลาแต่เพียงสำนี้ครับผมขอฝากติดตามผลงานของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพอนะครับเด้อกะสิได้มาตั้งแท่งน้ำอยู่บังนี้ครับผมบริเวณนี้หน้าแล้งแล้วมาตัดหญ้าครับผมให้เป็นปุ๋ยเพราะหญ้าหน้าแล้งเขาสิบ่สามารถเกิดได้ครับผมเฮาก็ตัดเป็นปุ๋ยคนต้นใหม่ครับนี่แหละครับผมเหตุผมที่ผมปล่อยให้มันหกหน้าแล้งเขาก็สิได้ปกคลุมโคนเงาของต้นใหม่ครับผมมื้อนี้ขอลาท่านเพียงเท่านี้ขอสวัสดีครับผมครับครับนี่ครับผมกล้วยน้ำว้าเตี้ยมืดนี่แม่นมืดเลยครับผมพันธุ์ที่เฮาปลูกไว้ขยับขยายได้ครับผมเฮาบ่ตกไปหาพันธุ์ยากเห็นบ่ครับผมเป็นจังได๋หน่วยดอกบ่